คลื่นมันโคตรแรงอะครับนี่นะครับเดี๋ยวพาลงไปดูนะครับน้ำโคตรเย็นเลยครับคนก็เยอะอยู่นะครับคลื่นมันแรงนะครับน้ำช่วงตอนเย็นๆนะคลื่นมันแรงครับบาสนะฟองถอดจอไหมเนี่ยย่านี่ครับวิวโคตรสวยครับโอ้ย่านี่หนุ่มรอไอ้นี่ครับก็คือแฟนเขาอยากนั่งครับไล่นั่งสนใจมันแล้วครับนี่ครับสวยงามครับเห็นไหมครับโอ้โหสนุกเลยล่าตกเช็ดเลยมาตัวได้จะมาป่ะมาแล้วนี่นะครับอยากนั่งเหลือเกินสมใจอยากไหมครับเหนียงสูงครับสูงไปนี่นะครับนี่มาแล้วสนุกไหมล่ะสบายมิ่ง
สบายอ่ะนี่สบายอ่ะจังไม่ล่ะอยากเลิกเกินทีละคน นี่หนุ่มหล่อครับ มาแล้ว